โอเคสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี Hello, ค่ะ so everybody. so now we are on live may I check first okay we check สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามานะคะเข้ามาถ้าเข้ามาตอนนี้ก็คงจะดูย้อนหลังนะคะถ้าเข้ามาแล้วช่วยไลค์กับแชร์ให้ครูเกดด้วยนะคะ okay it's already on Facebook so Hey, hello. hello Hello again. Yeah, so I will share that a little bit. The people is not coming yet. It's Yeah. zero people now. Okay. Mhm. So I will share now to the people. Okay, and then the people can follow. ถ้าใครเข้ามาตอนนี้นะคะแสดงว่ามาดูย้อนหลังแล้วนะคะก็ยังไงช่วยไลค์แล้วก็แชร์กับครูเกดด้วยนะคะถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วนะคะก็ช่วยไลค์กับแชร์ตอนนี้ครูเกดก็ไปไลค์กับแชร์อยู่ค่ะ Okay, let me share first because people okay เข้ามาแล้ว3 คน so now only 3-4 people is coming so wait a second. Yeah, usually we start very fast and people cannot get in the beginning. Yeah, so just wait a little bit. Okay, I will share now.โอเคใครเข้ามาแล้วนะคะทุกคนช่วยไลค์แล้วก็แชร์กับครูเกดด้วยนะคะตอนนี้ครูเกดขออนุญาตไปไลค์กับแชร์แป๊บหนึ่งนะคะใครเข้ามาดูย้อนหลังนะคะก็รอสักครู่นะคะอาจจะขยับไปข้างหน้าอีกนิดนึงเลยก็ได้นะคะก็ตอนนี้ครูเกดไลค์กับแชร์อยู่นะคะสักครู่นะคะไลฟ์นะคะโอเคนะคะสักครู่ค่ะทุกคนค่ะโอเคใครเข้ามาแล้วนะคะไลค์กับแชร์ให้ครูเกดด้วยนะคะโอเคค่ะ Okay so let's start สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามาแล้วนะคะโอเควันนี้นะคะเรามีหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะหัวข้อนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าครูแคทรีนานะคะได้สอนเกี่ยวกับไพ่ทาโร่ว้าวทุกคนไพ่ทาโร่นะคะเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่คุณครูได้สอนแล้วก็ครูเก๋ก็ได้เรียนกับครูแคทรีนามานะคะเมื่อไม่นานนี้เนาะที่เรียน SkyView Astrology เสร็จนะคะแล้วก็คุณครูก็ได้กรุณานะคะบอกว่าเนี่ยเพื่อให้วิชา SkyView Astrology เนี่ยมันสมบูรณ์แบบนะคะทุกคนตอนนี้ทุกคนเห็นครูเกตชัดไหมคะเหมือนมันค้างอยู่ในไลฟ์ It seems like the things frozen in the Facebook so may I check first okay maybe it's okay Well, Okay ค่ะ anyway, you record yeah the whole, you can put it there afterwards. yeah okay so it works now โอเคทุกคนค่ะก็คือว่าตอนนี้นะคะก็คือที่ครูเกดได้ไปเรียนวิชา SkyView Astrology นะคะกับครูแคทรีนามานะคะในการจบเป็น Certified SkyView Astro Coach นะคะแล้วครูก็ได้ให้เกียรตินะคะสอนเกี่ยวกับ Tarot Card เพิ่มเติมนะคะให้กับครูเก๋แล้วก็คุณเดียวแล้วก็คุณเจี๊ยบอีก2ท่านนะคะที่ไปเรียนได้ Certified SkyView Astro Coach เป็น3คนแรกในประเทศไทยนี้นะคะแล้วก็ครูก็เลยให้วิชานี้ด้วยกับทุกคนครูให้วิชา Tarot Card ค่ะต้องบอกว่าครูเก๋เนี่ยไม่ใช่ขาไพ่เลยนะคะครูเก๋ไม่ใช่ขาไพ่เลยครูเก๋เนี่ยไม่เคยใช้ไม่ได้ใช้ไพ่เหล่านี้มาก่อนนะคะแต่ว่าก็มีบ้างที่ใช้ไพ่ Points of View ที่เป็น Coaching Card นะคะซึ่งการใช้ Points of View Coaching Card เนี่ยก็ว่า Amazing แล้วนะทุกคนใช้ Coaching ได้นะคะแต่ตอนนี้ครูแคทรีนาเนี่ยให้ความรู้เกี่ยวกับ Tarot Coaching Card ที่สอดคล้องไปกับวิชา SkyView Astrology นะคะทุกคนซึ่งมันเป็นอะไรที่ว้าวมาก Amazing แล้วก็มันเหมือนมันจบอ่ะมัน complete อ่ะมัน complete เนี่ยอ่านชาร์ต SkyView เสร็จตบด้วย Tarot card นี่มันเป็นอะไรที่ว้าวค่ะคุณแคทรีนา so when we finish read with the SkyView Astrology chart and then we complete with Tarot card it lies You don't need it, but it helps a lot.
Yeah, it helps a lot นะคะหรือถามว่าเราจำเป็นต้องใช้ไหมไม่ได้จำเป็นนะแต่ครูบอกว่ามันช่วยได้เยอะมากสำหรับครูเก๋เองนะคะช่วยได้เยอะจริงๆ It really helps me a lot, Katharina. It answered the daily life question. I can say this Yes, นะคะเนี่ยนะคะทุกคนมันเหมือนกับว่ามันตอบคำถามชีวิตประจำวันอะ SkyView answer the whole life question. yes, นะ it's more for about life understanding. SkyView Astrology เนี่ยตอบคำถามให้กับความเข้าใจทั้งหมดของชีวิตนะแต่ว่า but tarot card answer the questions in daily life แต่ว่า tarot card เนี่ยมาช่วยตอบคำถามแต่ละวันในชีวิตประจำวันนะคะทุกคนคะซึ่งมันสอดคล้องไปกับแผนที่ SkyView ค่ะ Okay, Katharina, so today please let us know the wisdom of tarot card นะภูมิปัญญาจริงๆของ tarot card คืออะไรกันแน่คะทุกคน So they have, oh sorry, they have actually very ancient beginning. จริงๆแล้ว tarot card เนี่ยเป็นภูมิปัญญาโบราณเลยนะคะทุกคน When we go back in history, true history, we know that we are the fifth civilization here on the planet Earth. ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปยุคโบราณนะคะทุกคนจะเห็นว่ายุคที่เราอยู่เนี่ยเป็นยุคที่5ของโลกนี้นะคะเป็นยุคที่5ของโลกนี้นะคะOur civilizations that have been here before us, they all went destroyed by a cataclysm of any kind. You know, last time it was the flood. อารยธรรมนะคะทุกคนที่เราอยู่ตอนนี้เป็นอารยธรรมยุคที่5ของโลกใบนี้นะคะก่อนหน้านี้ทุกคนก็ได้รู้เนาะแต่ละอารยธรรมนะคะแต่ละอารยธรรมก็ถูกทำลายล้างมาเรื่อยๆอารยธรรมล่าสุดเนี่ยที่ถูกทำลายล้างไปก่อนที่จะถึงอารยธรรมเราเนี่ยถูกทำลายล้างด้วยอะไรคะทุกคนน้ำท่วมโลกนะคะ And we are the first human civilization made it beyond the end of a cycle. Again, please. We are the first human civilization who made it beyond the end of the cycle into a new one without being destroyed. โอ้ทุกคนคะอารยธรรมก่อนหน้านี้นะคะทุกคนอารยธรรมก่อนหน้านี้ทุกคนจะเห็นว่าแต่ละอารยธรรมเนี่ยถูกทำลายล้างมาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าเราเนี่ยซึ่งเป็นมนุษย์ยุคนี้นะทุกคนเรากำลังจะเปลี่ยนอารยธรรมนะคะแต่เราไม่ได้ถูกทำลายล้างทุกคนเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากนะคะเรากำลังอยู่ในยุคเปลี่ยนอารยธรรมแต่เราไม่ถูกทำลายล้างเหมือนอารยธรรมสมัยก่อนใครเข้ามาแล้วไลค์กับแชร์ให้ครูเก๋ด้วยค่ะNow, the ancient wisdom never was really lost, but it had to begin at zero again. And now, the last. Katharina, a second, please. My house is so noisy. I will close my door a little bit. A second. เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ I have a small nephew here and she หลานน้อยกรี๊ดอยู่ปิดประตูหน้าต่างก่อนทุกคน Okay, again, please. So as you know, sometimes also some people have survived that they founded a new civilization. It's not really, they brought the wisdom again from the past, but once everything was destroyed, people were not able to carry that wisdom. โอเคค่ะทุกคนคะเป็นที่น่าสนใจนะคะทุกคนก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราพูดถึงแค่สมัยโบราณเนี่ยนะคะโบราณที่สืบเนื่องกันมาเนี่ยพวกเรายังพอจะมีภูมิปัญญาโบราณถูกไหมคะทุกคนแต่ภูมิปัญญาที่เกิดจากอารยธรรมก่อนเราอะซึ่งมันถูกทำลายล้างไปแล้วอะมันไม่สามารถตกทอดมาถึงมนุษย์ยุคเราได้มันไม่ใช่แค่ภูมิปัญญาโบราณนะทุกคนแต่มันเป็นภูมิปัญญาต่างอารยธรรมนะคะ
And in all traditions, you can see that there are some beings from the stars, some angels, whatever you want to call it, have come to help to seed and to kind of grow a new humanity, the gods or whatever they were called. ว้าวทุกคนคะพอมันสืบทอดต่างอารยธรรมไม่ได้แล้วมันเป็นไงทุกคนเราจึงได้ยินอะไรคะว่ามีพระเจ้ามาช่วยใช่ไหมคะมีมนุษย์ต่างดาวมาช่วยหรือมีอะไรก็ตามเทวดานางฟ้าแองเจิลหรืออะไรก็ตามที่มาช่วย You can find it in all religion, doesn't matter where. And they were some other beings from stars, from whatever, who helped along. So these stories are very real. นะคะทุกคนคะเรื่องนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะเพราะไม่ว่าเราจะอยู่ในศาสนาไหนเนี่ยนะเราได้ยินอยู่แล้วใช่ไหมคะเทวดานางฟ้าพระเจ้าเทพเจ้าหรือแม้แต่มนุษย์ต่างดาวที่ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีสิ่งเหล่านี้อยู่นะคะ So it was very difficult how, in these situations, the old wisdom, how can it survive with new people? So you can imagine there was a kind of a council of whatever people, and they sit together to figure out what to do. โอ้นะคะทุกคนคะก็อย่างเงี้ยนะคะก็คือว่าพอมันเป็นต่างอารยธรรมจะถ่ายทอดลงมาได้ยังไงล่ะทุกคนเพราะอารยธรรมมันถูกทำลายล้างสูญสลายนะคะทุกคนอาจจะพอเคยได้ยินว่ามันมีแม้แต่กลุ่มที่เขาตั้งขึ้นมาเป็นกลุ่ม counselor นะเป็นกลุ่มลับๆหรืออะไรที่มันเป็นกลุ่มนะว่าก็จะมีการปรึกษากันว่าเราจะทำยังไงดีกับความรู้ที่สูญหายเหล่านี้นะคะใครเข้ามาแล้วไลค์กับแชร์ครูเกศด้วยนะคะ So they figured out what can we do that this knowledge is not being lost. So some of them said, let's, each master who still has the old knowledge will have a disciple and give to this disciple all the knowledge. นะคะเขาก็ปรึกษากันเนาะว่าจะทำยังไงดีนะคะกับความรู้ที่สูญหายไปเหล่านี้นะคะแล้วก็จะส่งทอดจะสืบทอดต่อยังไงดีนะคะ And then the other said, really after thinking about it, no, that's not a good solution. The master can die before he initiated the disciple, and so it can be lost. นะคะถึงแม้ว่าจะมีมาสเตอร์ต่างๆนะที่ได้เขียนหรือได้อะไรไว้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดมาสเตอร์ต่างๆเหล่านั้นน่ะเขาตายไปwisdom นะคะปัญญาภูมิปัญญาก็หายไปอีกอยู่ดีนะคะทุกคน Then another one said, why don't we write it all down on papyrus, and then so we have the scrolls. Then when a master die, then maybe another master can take two, or they can read it, whatever, so it can survive. นะคะทุกคนคะจากตอนแรกเนี่ยนะคะถ้าเกิดเป็นมาสเตอร์ที่เขาได้รู้ได้อะไรแล้วใช่ไหมคะจะทำยังไงดีให้มันสืบทอดต่อได้นะคะก็ต้องมีการเขียนมีการทำอะไรสักอย่างให้เป็นรูปธรรมลงมาใช่ไหมคะเพื่อให้มาสเตอร์รุ่นหลังเนี่ยก็ยังสามารถศึกษาได้นะจากภูมิปัญญาโบราณเก่าแก่เหล่านี้นะคะ And then again, after some considerations, said no, it's too dangerous because it can burn, and then it's all lost. And then another said, so why don't we carve it in stone? And no, we cannot, because there can be an earthquake and they can be gone. ทุกคนแล้วก็หลังจากที่เขาประชุมกันเนี่ยมาสเตอร์เก่าแก่โบราณเนี่ยเขาบอกเขียนไว้ดีไหมใช่ไหมเมื่อกี้ครูบอกเขียนไว้ดีไหมก็บอกเขียนไว้ก็ไม่ดีนะทุกคนเดี๋ยวก็ถูกเผาถ้าเขียนไว้นะคะจะรึกไว้ในหินดีไหมก็ไม่ดีอีกนะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดน้ำท่วมหรืออุบัติภัยเกิดขึ้นมาเนี่ยไอหินที่จารึกไว้ก็ต้องถูกซัดสูญสลายอยู่ดีนะคะ So they really didn't know anymore what to do, and there was a long, quiet break until the oldest and wisest of them said, I know what we're going to do. โอ้นะคะอันนี้จะเป็นที่ประชุมเลยนะทุกคนเป็นที่ประชุมเลยนะว่าบอกเราจะรักษาภูมิปัญญาของบรรดามาสเตอร์ไว้ได้ยังไงนะคะก็บอกเขียนก็ไม่ดีจารึกไว้ก็ไม่ดีใช่ไหมคะเดี๋ยวหายอยู่ดีคนที่ฉลาดที่สุดเนี่ยนะคะคนที่ฉลาดอาวุโสสูงสุดก็เลยบอกว่ารู้แล้วนะคะรู้แล้วว่าจะทำยังไงดีในการรักษาภูมิปัญญาโบราณต่างๆเหล่านี้ให้สืบทอดมาต่อได้นะคะ So we use all the symbols that
convey a message in a game. โอ้เขาก็เลยคนที่ฉลาดที่สุดเนี่ยก็เลยบอกว่าเราใช้สัญลักษณ์กันเถอะเราใช้สัญลักษณ์กันเถอะที่จะสื่อความหมายลงมาในเกมนี้นะคะ And we give it to the gamblers because then it will never die. นะคะแล้วก็เอาไปให้แกมเบลอร์ก็อยากจะแปลว่าอะไรดี ให้คนที่บอกถนัดเล่นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจะได้ไม่สูญหายค่ะทุกคนว้าวนะคะทุกคนมันถ่ายทอดอารยธรรมโบราณอารยธรรมโบราณถูกถ่ายทอดลงมาที่เราผ่านสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ So they really thought that was the best idea, and they went to work to create that what we call today tarot. นะแล้วก็ที่ประชุมนี้นะคะก็เลยสร้างอะไรขึ้นมาค่ะทุกคนสัญลักษณ์ที่เรียกว่าทาโร่ค่ะนี่ Maybe it took them a lifetime. ค่ะก็เขาก็คงสร้างสรรค์กันมาเป็นโหนานมากเลยค่ะกว่าจะได้มาแบบนี้นะคะYeah. So, and then, no, I forgot something. Now, they said, and when the time come at the end of the next cycle, when we reincarnate, our soul will recognize the symbols and find the way home. โอ้ทุกคนมันล้ำลึกมากเลยครูเกดขอแรปอัพอีกทีนึงนะว่าเมื่ออารยธรรมมันล่มสลายทุกคนนะคะแล้วจะทำยังไงดีเพื่อที่จะส่งต่อความรู้ผ่านอารยธรรมใช่ไหมคะที่ประชุมนี้เนี่ยเขาก็เลยยังไงคะทุกคนเขาก็เลยบอกว่าเรามาส่งต่อผ่านสัญลักษณ์แล้วก็ผ่านทาโร่นะคะทำเป็นสัญลักษณ์ไว้เพื่อที่ว่าเมื่อสมัยก่อนนั้นนะได้เกิดมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วมาเห็นอันเนี้ยเขาจะนึกออกว่าสัญลักษณ์เหล่านี้หมายความว่าอะไรเพราะมันอยู่ในความทรงจำในจิตวิญญาณของเขานะคะ So they created this, and then actually these are 3 games, so 3 sections. What we have is like we have the minor arcana that is made out of 4 symbols. นะคะก็สำหรับนี้นะคะทุกคนทาโร่การ์ดที่เป็นดั้งเดิมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ครูเกดไม่ได้แบ่งนะคะแต่ว่าของครูแคทรีนาได้แบ่งไว้นะคะอันแรกนะเรียกว่า minor arcana นะคะ So we have the where is that? It's all opposite the other direction. Yes. Okay, so we have the pentacles here. The pentacles represent the element of earth. And here we have the connection also to astrology. We also work with the elements. Yeah. นะคะก็คืออันแรกใช่ไหมคะที่เป็นสัญลักษณ์ของ Pentacles นะคะที่เป็นเหรียญเมื่อกี้นะคะเหรียญเนี่ยนะคะนี่เหรียญเนาะก็ connect ค่ะเชื่อมโยงกับ Earth ธาตุดินนะเชื่อมโยงกับ Earth นะคะซึ่งในวิชา SkyView Astrology เนี่ยเราก็เชื่อมโยงกับธาตุเหมือนกันนะคะ And then the mind is represented by the sword. So you have a sword, you have the cards from the sword who give you indication what is going on in your mind. แล้วก็ความคิดจิตใจนะคะความคิดจิตใจของเราเนี่ยจะไปเชื่อมโยงกับดาบค่ะทุกคนความคิดของเราคือดาบที่ทิ่มแทงเราหรือกลัมนะฮะดาบเนี่ยจะไปเชื่อมโยงกับความคิดแล้วก็จิตใจของเรานะคะ Then the next would be the emotions, the cups. Because we have on that level emotion and mind and thoughts together are very much connected. You think something and you immediately react to that thought emotionally. นะคะแล้วก็ต่อไปนะคะที่เป็นคัพนะคะที่เป็นถ้วยนะคะอันเนี้ย
ถ้วยมีความหมายถึง feelings แล้วก็ emotion ค่ะอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของเราค่ะนี่ก็คืออะไรที่เรารับมาถูกไหมคะอะไรที่เรารับมาในถ้วยกลายเป็นปรากฏเป็นอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของเรานะคะ And then the last ones are the ones, and they represent the religion, how you see the world, how you see heaven. This is what is your, in this level, religion in a higher level is then moving into spirituality. แล้วก็อันสุดท้ายนะคะก็คือว่ารูปไม้เมื่อกี้ใช่ไหมคะรูปไม้เนี่ยรูปท่อนไม้เนี่ยอันเนี้ยเกี่ยวโยงกับความเชื่อของเราค่ะความเชื่อของเรานะคะหรือว่าในทางศาสนานะคะหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่เป็นความเชื่อของเรานี่คือสิ่งที่เราถือท่อนไม้อยู่ถูกไหมคะ You could even discriminate actually that there is one more game inside, and these are then the page, the knight, the king and queen. These four cards are again like a higher level. นะคะแล้วก็มันจะมีไพ่ที่เป็นไพ่เพจอีกนะคะมีไพ่เพจอีกใช่ไหมคะแล้วก็มีคิงมีควีนอะไรเงี้ยก็เป็นระดับที่สูงขึ้นไปอีกในการเป็นมนุษย์ของเรานะคะ And then when we have these levels that we understand, everything is step by step forward. นะคะถ้าเกิดว่าเราเข้าใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของไพ่ทาโร่จริงๆนะคะสัญลักษณ์ในทาโร่จริงๆเนี่ยเราจะอ่านได้เลยนะว่าทุกคนนะว่าทุกอย่างเนี่ยล้วนเป็นกระบวนการของชีวิตนะคะล้วนเป็นกระบวนการของชีวิตนะคะเป็นการเดินทางของชีวิตนะคะไพ่แต่ละใบเนี่ยนะคะมันบอกเราว่าต่อไปเป็นอะไรต่อไปเป็นอะไรต่อไปเป็นอะไรนะคะ Every time you go one circle around, you come to the new circle, like every day starts, like when we start at 12 o'clock, 001 is the change, then this is always repeating itself. But we have hours that are daylight, night, there is full moon, there is summer, there is winter. The hours are always the same, but all around it is changing. ว้าวทุกคนคะจิตวิญญาณของเรานะคะก็เป็นวงจรการเดินทางของชีวิตของเราก็เป็นวงจรไม่ต่างกับกลางวันกลางคืนวงจรพระจันทร์วงจรพระอาทิตย์นะคะไพ่ทาโร่จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกเราแบบนั้นนะทั้งสำรับในไพ่ทาโร่เนี่ยบอกถึงการเดินทางนะคะของอารมณ์ความรู้สึกจิตใจนะหรือชีวิตหรืออะไรก็ตามแต่ใช่ไหมคะจากใบที่หนึ่งไพ่ทาโร่ใบที่หนึ่งเดินทางไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงใบทาโร่สุดท้ายเท่ากับครบจบวงจรชีวิตอะไรบางอย่างของเราแล้วหนึ่งรอบเมื่อเราเดินทางตามไพ่ทาโร่ครบทุกใบอย่างนี้แล้วนะคะก็จะเริ่มวงจรชีวิตใหม่ค่ะ So you can imagine that when you have the four elements more or less in harmony, they are always kind of running parallel in that circle. นะคะก็อย่างเงี้ยนะคะก็คือว่าเราก็ในเนี้ยนะคะมันก็จะเป็นวงจรจริงๆนะคะแล้วก็วิ่งไปแบบนี้เลยนะทุกคน So every time we move on to a new circle, we go into new experiences, but we cannot skip any step or go forward or go backwards. ว้าวทุกคนคะทุกคนจำไว้นะว่าไพ่ทาโร่นะคะเปรียบเสมือนการเดินทางของชีวิตของเรานะคะหากเราเดินทางมาถึงสมมติเราเดินทางมาถึงไพ่ใบนี้นะคะต่อไปชีวิตของเรามีแต่จะต้องไปต่อค่ะเราไม่สามารถย้อนกลับไปได้นะคะนี่คือชีวิตของเรานะคะทาโร่เขาบอกวงจรของชีวิตของเราว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอย่างไรนะคะทุกคน And in that case, tarot has also nothing to do with fortune telling. ไม่เกี่ยวอะไรกับการดูดวงนะคะไม่เกี่ยวอะไรกับการดูดวงทั้งสิ้นเลยนะคะไม่ใช่ดวงนะคะนี่คือการเดินทางวงจรของชีวิตของคนคนหนึ่งนะคะ But I mean, if you understand the journey, you can see where somebody is going. But if you don't understand the journey, you might fortune
telling doesn't really work, and people maybe manifest because they believe what the tarot reader said. เนี่ยนะคะทุกคนคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนคะถ้าใครไปดูอ่านไพ่ทาโร่แล้วอ่านแบบดูดวงนะคะไม่ถูกต้องค่ะนะคะอันที่จริงแล้วเนี่ยนะคะก็คือว่าไพ่ทาโร่คืออะไรคะบอกว่าชีวิตของเราเนี่ยในตอนนี้อยู่ที่ไหนนะอยู่ที่ไหนแล้วเราควรจะทำหรือไม่ควรทำอย่างไรนะคะแล้วถ้าเราทำจะไปต่ออย่างไรถ้าเราไม่ทำเราจะติดอย่างไรค่ะ And just because you get up an upside down card there, we have them upside down and it's two ways. So when the card is right up, means you are already conscious of the topic. If it's upside down, it means you don't know yet. You don't know. So,ทุกคนคะแล้วก็เวลาเปิดไพ่ทาโร่นะคะแบบที่เป็นภูมิปัญญาอารยธรรมโบราณจริงๆนะคะมันมี2แบบหนึ่งเปิดมาแล้วก็เป็นแบบปกติเป็นแบบปกตินะคะแสดงว่าเราเนี่ยอยู่ที่นี่ได้แล้วนะคะอยู่ที่นี่ได้แล้วในขณะเดียวกันนะคะถ้าตอนนี้นะคะเราเปิดแล้วก็เป็นกลับหัวอย่างนี้ค่ะเปิดกลับหัวอย่างเงี้ยแสดงว่าเนี่ยเราจะต้องไปที่นี่แต่ตอนนี้เนี่ยเรายังทำไม่ได้มันก็เลยยังกลับหัวอยู่นะคะ So our normal mundane life is the journey through the minor arcana. เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนคะชีวิตประจำวันของเรานะคะจะดูได้จากที่เป็น minor arcana นะที่เป็น minor arcana ยังอยู่ในโลกสี่ธาตุอยู่นะวงเวียนยังอยู่ในสี่ธาตุอยู่นะคะยังอยู่ในความคิดความรู้สึกยังวนเวียนอยู่กับวัตถุยังวนเวียนอยู่กับความเชื่อศาสนาอะไรใดๆก็ตามนะคะส่วนมากเราจะยังอยู่ที่นี่กันนะเราจะอยู่ที่ minor arcana กันอยู่นะคะ So we can use this even a little bit going forward in our future, but we never get the yes or no, but we have options. นะคะแล้วก็ไพ่ทาโร่จะไม่บอกเราว่า yes หรือ no นะคะแต่ว่าไพ่ทาโร่เนี่ยให้ออปชันกับเราให้เราเลือกเองเขาบอกเราแต่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำเราเป็นคนตัดสินใจเอาเองนะคะ So life always happen according to what are your decisions. So if you ask what happens if I do this possibility and what happen if I do that, then you have two different ways, and the next card can show you in what direction it takes you. นะคะก็ไพ่ก็จะบอกเราว่าถ้าเราทำอันเนี้ยแล้วเราถามว่าเราทำอันเนี้ยแล้วจะเป็นยังไงนะคะไพ่ก็ตอบถ้าเราไม่ทำล่ะไม่ทำล่ะจะเป็นยังไงไพ่ก็จะตอบอย่างเงี้ยนะคะนี่คือการตอบของทาโร่นะคะที่เป็นสัญลักษณ์ภูมิปัญญาโบราณอารยธรรมเก่าแก่นะคะ And in this way, we can use it, and it's really good to use something like that because it helps to make decisions sometimes, because we are still living in a brainwashed society and with illusions. เนี่ยนะคะแล้วก็นะคะจะเป็นการดีนะคะถ้าทุกคนสามารถรู้จักการใช้ทาโร่ด้วยนะคะถึงแม้เรามันเป็นตัวช่วยทุกคนมันเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งในการใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ของเราเนี่ยเพราะว่าไม่อย่างนั้นอ่ะเราคิดไม่ออกนะทุกคนเพราะว่าเราอยู่ภายใต้การโปรแกรมใช่ไหมคะการถูกล้างสมองการที่คนนั้นคนนี้บอกนั่นบอกนี่เรามาจนเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราควรจะคิดอย่างไรกันแน่แต่ทาโร่เนี่ยมาช่วยเราค่ะทุกคนนะคะ You can imagine if you have to make a difficult decision and you know that decision might hurt somebody else even, but it's going to be very difficult. If you can look, if I do this, what happened, and you see that the path is good, then you know you have to do it, and your life get better, and you don't stuck in old whatever patterns. You need to make a sacrifice, and if a card tell you, you have more courage to do it. Yes, this is exactly that I check with my problem.
ทุกคนก็คือว่าบางทีเนี่ยเราก็มีการตัดสินใจที่ยากใช่ไหมทุกคนบอกการตัดสินใจเรื่องนี้มันยากมากเลยอ่ะมันตัดสินใจไม่ได้อ่ะครูเก๋ก็เป็นอยู่ครูเก๋มีเรื่องอยู่นะคะแต่ว่าพอเราถามไพ่เนี่ยมันช่วยให้เราอ่ะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะถึงแม้มันอาจจะเป็นเรื่องที่อยู่เหนือเหตุผลอยู่แล้วเราก็ต้องยอมที่จะทำอะไรบางอย่างนะคะแต่แล้วเราก็ไม่แน่ใจใช่ไหมทุกคนเราไม่แน่ใจอย่างเงี้ยแต่ว่าไพ่เนี่ยนะทาโร่เขาจะช่วยบอกกับเราเขาจะช่วยบอกเราในการให้เราเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าถ้าเราทำจะเป็นอย่างไรถ้าเราไม่ทำจะเป็นอย่างไรนะคะทาโร่เขาจะช่วยเราแบบนี้นะคะ And you know, the tarot is completely honest with you. You have best friends, they don't want to hurt you. They often don't tell you the truth because of that. ว้าวครูบอกว่าทุกคนรู้ไหมว่าทาโร่เนี่ยนะคุณทาโร่เนี่ยเขาซื่อสัตย์มากเขาไม่โกหกเราเลยนะคะบุเก้ยังอยู่หรือเปล่าเอ่ยเขาซื่อสัตย์มากเขาไม่โกหกเราเลยนะคะเขาจะบอกเราตรงๆเลยนะคะว่าSo when we use in the daily life the tarot, we should use only, or we can, whatever, should is not a good way to say it, but it's better if you work only with the minor arcana. You don't involve the energies that are not even in our lives yet. นะคะก็ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ในชีวิตประจำวันนะคะมันก็จะดีมากถ้าเราใช้ที่เป็นสำหรับminor arcana นะคะ minor arcana ที่ยังเป็นระดับของการใช้ชีวิตปกตินะคะยังไม่ได้เป็นระดับของspiritual นะคะไม่ได้เป็นระดับของจิตวิญญาณนะคะก็ใช้ minor arcana นะคะในการช่วยนำทางชีวิตประจำวันค่ะSo if you separate the minor and the major arcana, then you have two different tools for two different kind of questions. นะก็ถ้าเกิดว่าถ้าเราแบ่งนะคะถ้าเราแบ่งอย่างเงี้ยนะคะก็เราก็จะมีอันนี้ถ้าเนี้ยเป็นเรียกว่าเป็นเมเจอร์คณะนะคะเนี้ยทำงานระดับสูงกับจิตวิญญาณแล้วนะคะเมเจอร์คณะพวกเนี้ยเป็นคิงเป็นควีนเนี่ยทำงานระดับสูงกับจิตวิญญาณแล้วแต่ว่าถ้าเป็นพวกเนี้ยนะเป็นชีวิตประจำวันค่ะSo the major arcana is more than for your spiritual question to see what's going on there, which is much a different topic, but it really can help you there, but it doesn't give you much when you use just mundane things. It's better to put that away. นะคะก็คือว่าครูก็แนะนำว่าเราควรจะแยกนะคะสำหรับที่เป็นชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็ที่เป็น spiritual จริงๆนะที่เป็น spiritual จริงๆนะเพราะว่าถ้าเกิดเป็น spiritual จริงๆเนี่ยนะคะเขาจะไม่ได้มาอะไรยุ่งเกี่ยวอะไรกับชีวิตประจำวันของเราแล้วนะถ้าเราอยากจะได้คำถามแบบกินขี้พี่เซ็กอะไรเงี้ยใช่ไหมเหมือนที่เราเป็นอยู่นะเราก็ถามจาก minor arcana นะคะแต่ถ้า major เนี่ยเขาไปไกลแล้วเขาเป็นระดับ spiritual level Katharina there's a question that คุณบูเก้ยังสงสัยว่าถ้าไม่มีสำรับไพ่เองสามารถเปิดตามอินเทอร์เน็ตได้มีคะหรือใช้แบบไหนดี If she doesn't own this card can she open from the internet or how can we recommend her to use the tarot card? This is not a very expensive thing to buy, you know. I would recommend you, but be sure that you buy a Rider-Waite tarot, the original Rider-Waite, and you get it everywhere. I saw it on Lazada, on other places. คุณบูเก้ซื้อชุดนี้นะคะทุกคนที่อยากใช้ไพ่ทาโร่ตามที่ครูกำลังพูดใช้ชุด Rider-Waite นะคะ Rider-Waite เนี่ยเขาจะสะกดว่า The Rider Tarot Deck นะคะมีมากใน Shopee Lazada นะคะแล้วก็ต้องดูอันที่เป็น Original นะคะอันที่เป็น Original เป็นของแท้นะคะเป็นThe Rider นะคะ RIDER เนี่ยนะคะ Rider-Waite นะคะเป็นของ Rider-Waite นะคะ Tarot Deck ซื้อได้ตาม Shopee Lazada เลือกของแท้ค่ะ
because the Rider White has still the most original symbols inside. There are many beautiful tarot cards I saw, and I also have another deck, or I used to have many. And but you need to understand first the basics, then you can work with anything. นะคะแต่ว่านะคะทุกคนคะก็คือทุกคนซื้อได้ครูแนะนำเนี่ยเพราะว่าสัญลักษณ์ที่ครูบอกเนี่ยสัญลักษณ์โบราณต่างๆเนี่ยมันอยู่ครบนะคะอยู่ครบในเซ็ต Rider White นะคะแล้วก็แต่นะคะทุกคนต้องทำความเข้าใจตอนนี้ก่อนทุกคนต้องทำความเข้าใจเบื้องต้นก่อนในการใช้ทาโร่นี้นะคะ Yeah, so the major arcana is really kind of often misunderstood, and when certain pictures are coming up, people are even afraid. And this is because to really totally understand the major arcana, you need a certain consciousness level. โอเคทุกคนคะyeah ทุกคนพอได้มาแล้วใช่ไหมคะทุกคนที่ครูแนะนำเนี่ยก็คือว่าอย่าเพิ่งใช้เซตที่เป็นเมเจอร์อาคาน่าคือถ้าเกิดเราซื้อนี้มาเนี่ยเขาจะมีคำอธิบายอยู่นะคะว่าอันไหนเป็นไมเนอร์ไหนเป็นเมเจอร์นะคะครูบอกว่าให้เอาเมเจอร์ออกไปก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เข้าใจเขาจริงๆเนี่ยที่เขาอ่านกันผิวตามที่เราเคยเห็นหมอดูหรืออะไรทั่วไปเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะคะทุกคนมันไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่ภูมิปัญญาที่เป็นอารยธรรมโบราณของแท้นะคะครูบอกว่าถ้าเรายังเพราะว่าการที่จะอ่านเมเจอร์ข้างหน้ามาถ้าเกิดเราไม่ได้มีความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะแล้วพอพวกไพ่พวกนี้ปรากฏออกมาเนี่ยเราจะรู้สึกตกใจแบบไปแปลเขาผิดนะคะไปแปลเขาผิดนะคะซึ่งการที่จะเข้าใจเมเจอร์คณะเนี่ยจะต้องมีระดับของการตื่นรู้ระดับหนึ่งละนะคะต้องเข้าใจอะไรมากๆระดับหนึ่งละนะคะเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนได้มานะใช้ที่เป็นพวกไมเนอร์อาคาน่าก็พอค่ะแล้วแยกที่เป็นเมเจอร์ออกมาเลยค่ะอันนี้เพียงพอแล้วสำหรับการแนะนำการใช้ในชีวิตประจำวันนะคะพวกเหรียญพวกหอกพวกดาบพวกถ้วยหรือพวกเนี้ยเพียงพอแล้วนะคะเพียงพอแล้วแต่พวกเนี้ยเป็นคิงเป็นควีนเป็นฤาษีเนี่ยนะคะ The major arcana is written down here, the word, and the minor arcana does not have that. It's just like it's just like here at the bottom you can read magician. This is the major ก็จะรู้ได้ไงว่าเป็นเมเจอร์เลยก็คืออันที่เขียนไว้เนี่ยค่ะ The Magician The Herald The Emperor The นั่นโน่นนี่นั่นนะคะครูแนะนำว่าแยกออกไปเลยค่ะแยกออกไปเลยนะคะแยกออกไปเลยแล้วก็มาใช้แค่นี้ก็พอค่ะที่มันไม่ได้เขียนเดอะนั่นนี่แต่ว่ามันจะเป็นเนี่ยรูปหอกรูปดาบรูปถ้วยอันนี้คือใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งเพียงพอแล้วค่ะ I have seen many times how people freak out when suddenly the death came up or tower or something like that. If you don't truly understand what these cards mean, they can be really frightening. นะคะก็อะไรคะถ้าเกิดทุกคนน่ะยังไม่เข้าใจเดสนะนี่อยู่ในเมเจอร์อาคาน่านะคะแล้วทุกคนยังไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้งทุกคนไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นยังไงช็อกไปเลยทำไมฉันได้ใบเดสใช่ไหมคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราแปลพื้นผิวเนี่ยแปลผิดแน่นอนแต่จริงๆแล้วเนี่ยใบเดสเนี่ยมันเป็นอะไรที่ว้าวมากเลยนะคะแต่มันต้องมีความเข้าใจอะไรหลายๆอย่างก่อนแคทเธอรีนาจึงสอนเราทาโร่การ์ดหลังจากที่พวกเราเนี่ยพวกครูเก๋เนี่ยเซอร์ติฟาย SkyView แล้วหลังจากที่เราเซอร์ติฟายจบ SkyView 1 ปีแล้วครูจึงสอนเรานะคะเราจึงเข้าใจเกี่ยวกับเมเจอร์คณะแต่ถ้าเกิดครูเก๋ไม่เคยเรียน SkyView อะไรกับครูมันแคทเธอรีนาเลยเนี่ยครูเก๋จะไม่เข้าใจเลยค่ะว่าครูกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่นะคะพอได้ใบเดสมาเนี่ยว้าวเป็นการจบวงจรชีวิตรอบหนึ่งเพื่อที่จะขึ้นรอบใหม่ไงทุกคนนะประมาณนั้นนะคะYeah, okay. So it's difficult because nobody is teaching that, understanding that anymore in the moment. But this is all coming now to the surface. Yes ทุกคนคะคุณบุเก้เนาะตอนนี้เนี่ยนะคะมันอาจจะเป็นการ
ที่เข้าใจยากสักหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดไปอ่านที่ไหนมันจะไม่มีคนที่พูดแบบนี้นะคะมันจะไม่มีคนที่พูดแบบนี้นะคะเพราะมันเป็นภูมิปัญญาโบราณแบบอะไรบางอย่างเนาะที่ครูแคทรีนาถึงเข้าใจมันเมื่อท่านมาเกิดในยุคนี้เนี่ยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่มีใครพูดถึงไงระหว่างการแยกไมเนอร์กับเมเจอร์แบบนี้นะคะซึ่งเราเลยเอาไว้ก่อนนะแล้วก็แต่ว่าตอนนี้ครูบอกว่าพวกภูมิปัญญาจริงๆเหล่านี้เนี่ยนะคะก็กำลังปรากฏตัวขึ้นมาให้เราได้รู้เรื่อยๆแล้วนะคะทุกคนอย่างน้อยเนี่ยณวันนี้ใช่ไหมคะทุกคนก็ได้รู้ว่ามีสิ่งนี้ที่ปรากฏขึ้นมาเป็นความรู้ใหม่สำหรับเราแต่จริงๆแล้วมันเป็นความรู้ที่เก่าแก่ที่สุดแล้วก็ทรงพลังแล้วก็เป็นของจริงนะคะ So the ones who have said to come back are here and they recognize the symbols. And the symbol, the symbolane, as I said before, means putting together. นะคะทุกคนคะก็ครูก็อาจจะเคยอยู่ในอารยธรรมโบราณมาก่อนนะแล้วก็เหมือนที่ครูได้เกริ่นในตอนแรกนะคะว่าเขาสร้างเป็นสัญลักษณ์เอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่สูญหายใช่ไหมคะและเมื่อจิตวิญญาณเก่าแก่ดวงนั้นเนี่ยกลับมายังที่นี่อีกครั้งหนึ่งในวันนี้เนี่ยเมื่อจิตวิญญาณเก่าแก่ดวงนั้นเห็นสัญลักษณ์เหล่านี้เนี่ยจิตวิญญาณเก่าแก่เหล่านั้นเขาจึงจำได้ทุกคนเก็ตไหมคะเขาจึงจำได้นะครูแคทรีนาก็คงจะเป็นหนึ่งในจิตวิญญาณเก่าแก่เหล่านั้นนะคะ So just to remind you, the opposite word of symbolane is diabolane. That means tearing apart. And this is the word devil, evil. And this is all about what the bad devil, whatever is tearing apart. And what love is doing is putting together. นะคะก็ครูกำลังอธิบายว่าพวกนี้นะคะก็คือซิมโบลอย่างนี้ใช่ไหมคะซิมโบลหรือซิมโบเล่นะคะก็คือสัญลักษณ์นะที่เอามารวมกันนะคะแต่ว่ามีอะไรนะเดียwhatเดียโบเล่เมื่อกี้ Diabolane. เดียบาเล่Diabolo, devil, evil. Okay is German or No, it's Latin. It's Latin ภาษาละตินนะ Sorry, Greek not Latin. กรีกแล้วคือกรีกนะเป็นภาษาโบราณเนี่ยก็คือว่ามันก็ต้องมีทุกอย่างทุกคนมันก็ต้องมีการแยกออกด้วยใช่ไหมคะแยกออกด้วยนะคะก่อนที่จะมารวมกันอะไรประมาณนี้นะคะThis is why those who can see, they can see the positive and the negative symbols, and that's why we are very easily recognizing the evil people, the cabal. นะคะแล้วก็อย่างครูนะคะก็อาจจะมีความสามารถเนาะในการมองเห็นถึงสิ่งที่ positive แล้วก็ negative นะคะจึงสามารถมองออกนะว่าอะไรเป็นอะไรนะเป็น devil ไหมเป็นซาตานไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเป็นสิ่งชั่วร้ายพลังงานชั่วร้ายที่ปรากฏอยู่ในโลกนี้นะคะ So see, I would not, if you have tarot cards and play around, okay, that's fine, but please don't use the major arcana. ทุกคนคะทุกคนสามารถไปซื้อได้นะมีขายทั่วไปนะคะมีขายทั่วไป Shopee Lazada นะคะ The Rider Tarot Deck นะคะที่คุณบุเก้เขียนมาเดี๋ยวนะ The Rider Tarot Deck นะคะแล้วเอา Major Arcana ออกนะคะเอา Major Arcana ออกไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยค่ะสำหรับเรานะปกติเนี่ยที่เรายังไม่ได้ลึกซึ้งเนี่ยใช้ Minor Arcana ในการนำทางชีวิตประจำวันเพียงพอค่ะ And if you really are more familiar with the tarot, you can also meditate with cards that you can receive a message in your meditation to understand the card better. นะคะก็ถ้าเกิดพอเรามีของเราแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะนั่งสมาธิใช่ไหมคะเชื่อมเวลาได้ทำสมาธินะคะเราก็จะเชื่อมต่อนะคะกับไพ่ได้มากขึ้นนะคะคุณแอนโนไพ่ทาโร่ต้องใช้เป็นของส่วนตัวเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ของใครของมันค่ะ Any other questions? นะคะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะทุกคนวันนี้เป็นอะไรที่และใครที่เข้ามาฟังย้อนหลังนะคะกลับไปฟังตั้งแต่ตอนต้นนะคะเป็นอะไรที่เป็นความรู้ใหม่สำหรับเรานะเป็นความรู้ใหม่สำหรับเราแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความรู้ที่สืบเนื่องมาจากอารยธรรมโบราณที่สูญสลายนะคะซึ่งคงจะมีอยู่ไม่กี่คนที่จะสามารถจำเรื่องของโบราณเหล่านั้นได้ถ้าไม่ได้อาจจะเคยอยู่ในยุคสมัยนั้นมาก่อนหรืออะไรเงี้ยนะคะหรือเป็นคนสำคัญเลยสักอย่างนะคะแต่ว่าครูแคทรีนาของเราเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะคะค่ะ yes นะคะโอเคทุกคนมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ maybe not so would you like to add on something Yeah. No, I think that's it for the moment. You have to understand what it is. And if you really want to do that, then you have to invest in a workshop. Then you have it real. Otherwise, you're still in between, right and wrong. It's difficult. I do too. I had to go to a workshop one point. นะคะค่ะทุกคนคะก็วันนี้นะคะเราก็มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะคะแล้วก็ถ้าเกิดทุกคนสนใจนะคะศาสตร์เกี่ยวกับศาสตร์ที่ครูเก๋กับครูแคทรีนากำลังทำกันอยู่จริงๆนะคะทุกคนมาร่วมเวิร์กช็อปกับเราได้นะคะปีหน้าเราจะเปิดสอนนะคะจากครูแคทรีนานะคะเราจะเปิดสอนหลายๆเวิร์กช็อปเลยนะคะก็รวมทั้งทาโร่การ์ดด้วยนะคะแต่ว่าทาโร่การ์ดเนี่ยต้องผ่านเซอร์ติฟายแบบเต็มรูปแบบในวิชาอื่นก่อนนะคะเราจึงจะเข้าใจเมเจอร์ข้างหน้าเนี่ยทุกคนงั้นเราไม่เข้าใจนะคะก็ขอเชิญชวนนะทุกคนปีหน้านะคะมาร่วมเวิร์กช็อปกับเราที่เชียงรายนะคะค่ะ And we also have probably a professional translator who is or John helps with translation, and we will offer courses only in English and those with translations. เนี่ยนะคะแล้วก็สำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะตอนนี้เนี่ยเราก็มีอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะที่จะมาช่วยเรานะคะจะมาช่วยเป็นอาจารย์ด้านสอนภาษาอังกฤษโดยเฉพาะเลยนะคะท่านก็จะมาช่วยเรานะคะสำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ And she is also then offering, we send out an offer later, private tutoring or group sessions to improve and learn English. นะคะแล้วก็นะคะอาจารย์ที่จะมาช่วยเรานะคะท่านก็จะเปิดคอร์สสอนภาษาอังกฤษด้วยนะทุกคนนะคะถ้าเกิดใครที่ต้องการจะเรียนภาษาอังกฤษให้เก่งนะคะเพราะทุกคนตอนนี้ทุกคนคงเข้าใจแล้วเนาะว่าที่ครูเก๋สามารถเรียนกับครูแคทรีนาได้เพราะอะไรคะทุกคนเพราะภาษาอังกฤษใช่ไหมถ้าไม่ได้ภาษาอังกฤษก็เรียนไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกคนนะคะถึงจะมีคนมาช่วยแปลแต่ภาษาก็ยังเป็นเรื่องสำคัญนะคะซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ที่เรากำลังจะร่วมงานด้วยนะคะท่านก็จะเปิดคอร์สสอนภาษาอังกฤษใครอยากเรียนบ้างยกมือขึ้นค่ะ So I think this is now the last live we have this year, and I really wish you all the best. Please stay strong in this coming days and weeks. A lot will shift and change. Don't be afraid. We are protected by the light. The light has won already. Wow. โอ้ทุกคนคะก็หลังจากไลฟ์วันนี้นะคะเราจะมาพบกับทุกคนอีกทีวันนู่นเลยค่ะ11 มกราคมนะคะเพราะว่าเราจะติดธุระกันนะคะก็มาเจออีกที่หลังปีใหม่เลยนะน่าจะเป็น11 มกราคมนะคะแล้วก็นะคะทุกคนคะฝากไว้ก่อนเลยว่าในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะคะระหว่างนี้เลยนะคะอาจจะมีเหตุการณ์อะไรหลายๆเหตุการณ์ที่อาจจะคาดไม่ถึงเกิดขึ้นนะคะซึ่งทุกคนอย่าตกใจไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจนะคะมันเป็นการยกระดับบางอย่างของโลกนี้นะคะในขณะที่เรากำลังจะเอาชนะความมืดอยู่แล้วครูก็บอกว่าแจ้งข่าวดีให้กับทุกคนนะคะว่าแสงสว่างชนะแล้วแสงสว่างชนะแล้วนะคะแต่ว่าฝั่งมืดก็ยังต้องพยายามอยู่ที่จะไม่ให้แสงสว่างชนะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นมากมายบนโลกใบนี้เพื่อไม่ยอมให้แสงสว่างชนะขอให้ทุกคนนะคะ
อยู่นิ่งๆนะคะไม่ต้องตกใจไม่ต้องตื่นตระหนกใดๆทั้งสิ้นนะคะใช้ชีวิตให้สบายนะคะทุกคนนะทุกคนมีคำถามในเรื่องนี้ไหมคะ This is the time that miracles happen if you don't beg but if you manifest นะคะทุกคนคะสิ่งต่างๆสามารถเกิดขึ้นได้กับเรานะคะโดยที่เราไม่ได้เพียงอ้อนวอนร้องขอแต่เราต้องเป็นคนที่นะคะเราจะเป็นคนที่เสกมันทำมันขึ้นมาให้ปรากฏเองไม่ใช่มัวแต่นั่งอ้อนวอนร้องขอนะคะ Please do a little meditation once or twice in the morning, evening, and just visualize for a few seconds a world in peace, in harmony, totally wrapped in light, because Mother Earth also needs now our positive energy for this coming shift. เนี่ยนะคะทุกคนคะแล้วก็ใช้เวลาในช่วงเช้าหรือว่าช่วงกลางคืนนิดๆหน่อยๆนะคะทำสมาธินะคะจินตนาการให้เห็นถึงโลกนะคะแห่งความสุขสงบสันติสุขนะคะที่เราต้องการนะคะเพราะว่า Mother Earth นะคะ Mother Earth พระแม่แห่งแผ่นดินก็ต้องการพลังงานจากเราพลังงานบวกจากเรานะคะในการช่วยท่านทำงานเช่นเดียวกันนะคะทุกคน And see yourself, and if you have also somebody around you who is sick or so, then see them healthy, and yourself too. See yourself healthy. Many หลุดไปแล้วนะคะครูแคทรีนานะคะก็สุดท้ายนี้นะคะทุกคนคะก็คือว่าสำหรับคนที่มีใครในบ้านที่ยังเจ็บป่วยอยู่นะคะก็ให้เรานะคะจินตนาการนะคะว่าเราเห็นเขามีสุขภาพที่ดีนะคะสดใสร่าเริงรวมทั้งตัวเราเองด้วยนะคะตัวเราเองก็มีสุขภาพที่ดีสดใสร่าเริงด้วยนะคะตอนนี้ครูแคทรีนาเน็ตหลุดไปแล้วนะคะทุกคนเข้ามาทีหลังนะตามย้อนไปดูเบื้องต้นวันนี้นะคะเรื่องเกี่ยวกับไพ่ทาโร่ตามภูมิปัญญาอารยธรรมโบราณน่าสนใจมากๆเลยนะคะแล้วก็ช่วยไลค์กับแชร์กับครูเก๋ด้วยแล้วไปซื้อนะคะสั่งซื้อมาใช้เองได้เลยนะคะชุด The Rider Tarot Deck นะคะครูกลับมาแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะyes my battery just okay Anyway, I'm done. So bless you all, and I talk to you again next year. Bye bye. จบแล้วนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะมีขออวยพรวันปีใหม่แล้วก็คริสต์มาสเจอกันอีกทีนะคะปีหน้าค่ะสวัสดีค่ะ Thank you Katharina Merry Christmas to you too Thank you bye bye 26 with the Mandala here Goodbye Exactly. Merry Christmas Bye bye See you Bye bye See you Thank you